Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกความคิดดีๆจากหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Healing is the New High ของ Vex King ครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาพาเราไปรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าการเยียวยาภายใน ค่ะ inner healing ครับ ก็คือการทำความเข้าใจแล้วก็ปล่อยวางเรื่องในอดีตนะครับ เพื่อที่เราจะได้สร้างความเชื่อใหม่ๆ ที่มันเสริมพลังให้เราเติบโตแล้วก็ก้าวต่อไปข้างหน้าได้แบบมั่นคงขึ้นครับ ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ต้องขอย้ำนิดนึงนะคะ เหมือนที่ผู้เขียนเขาเน้นไว้เลย ว่าเนื้อหาในเล่มนี้เนี่ยมันมาจากประสบการณ์ แล้วก็เครื่องมือของ Mind Coach นะคะ อ๋อครับ คือไม่สามารถใช้แทนคำแนะนำจากคุณหมอ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตโดยตรงได้นะคะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อน โอเคครับ เข้าใจเลยครับ ทีนี้มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยคือเรื่องบาดแผลทางใจหรือ trauma ค่ะ ที่หนังสืออธิบายว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตสะเทือนขวัญเสมอไปนะครับ ใช่ค่ะ แต่อาจจะเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆก็ได้ที่ตอนนั้นมันทำให้เรารู้สึกแบบสับสนอายหรือรู้สึกแย่มาก ค่ะ ๆ และสมองเราเหมือนกับว่าจัดการไม่ถูกณตอนนั้น จัดการไม่ได้ในตอนนั้น ใช่ครับ แล้วมันก็เลยฝังลึกกลายเป็นสิ่งที่ส่งผลต่อเรามาเรื่อยๆ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ จริงค่ะ แล้วการที่เราไม่รู้หรือว่าไม่เข้าใจบาดแผลพวกนี้นั่นแหละค่ะ มันทำได้หลาย ๆ คนเลยหันไปหาที่หนังสือเรียกว่าการเยียวยาชั่วคราว อ๋อ การเยียวยาชั่วคราว ใช่ค่ะ อย่างเช่นแบบการดื่มแอลกอฮอล์การใช้โซเชียลมีเดียเยอะ ครับ ๆ หรือบางคนก็ทำงานหนักไปเลย หรือแม้กระทั่งเรื่องอาหารการกิน เพื่อที่จะกลบเกลื่อนความรู้สึกบางอย่างเอาไว้ อืม ให้มันรู้สึกดีขึ้นแป๊บหนึ่ง ใช่ค่ะ ให้ดีขึ้นชั่วคราวแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุจริงๆนำซ้ำบางทีอาจจะรู้สึกแย่ลงไปอีก ครับผม นี่ก็เลยเป็นที่มาของแนวคิดหลักของเล่มนี้เลยค่ะ ที่ว่าการเยียวยาที่แท้จริงต่างหากคือสิ่งที่จะช่วยยกระดับจิตใจเราได้แบบยั่งยืน หรือที่เรียกว่า healing is the new high นั่นแหละค่ะ การเยียวยาชั่วคราว ฟังดูคุ้นๆเลยนะครับ เหมือนเป็นกับดักที่หลายๆ คนอาจจะติดอยู่โดยไม่รู้ตัว ใช่เลยค่ะ แล้วไอ้การเยียวยาที่แท้จริงเนี่ยครับ มันหน้าตาเป็นยังไง พอจะมีตัวอย่างในหนังสือให้เห็นภาพชัดๆไหมครับ มีค่ะ มีตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลย อย่างเคสของผู้หญิงคนหนึ่งที่ผู้เขียนเขาโค้ชให้ คือเขามีอาการปวดหลัง ปวดสะโพกแบบเรื้อรังเลยนะคะ ครับ หาหมอก็แล้วตรวจร่างกายก็แล้ว แต่หาสาเหตุทางกายภาพจริงๆ ไม่เจอ เอาเหอะครับ ค่ะ แต่พอได้มาทำงานร่วมกับผู้เขียน ลองสำรวจลึกลงไป กลับพบว่าอาการปวดพวกนั้นนะคะมันเชื่อมโยงกับความกลัว ความกลัว ใช่ค่ะ ความกลัวเรื่องความสัมพันธ์ทางสังคม ความกลัวที่จะเข้าสังคมอะไรแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งพอสาวลึกลงไปอีก มันมีรากมาจากประสบการณ์ที่เคยถูกเพื่อนหรือคนรักเก่าหักหลังอย่างเจ็บปวดมากๆในอดีต โห มันเชื่อมกันได้ขนาดนั้นเลย ใช่ค่ะ แล้วพอผู้หญิงคนนี้เขาได้เริ่มเผชิญหน้า ได้จัดการกับบาดแผลทางใจความกลัวตรงนั้นนะคะเชื่อไหมคะว่า อาการปวดทางกายที่เคยเป็นเรื้อรังน่ะ มันดีขึ้นมากๆอย่างไม่น่าเชื่อเลย โห จริงเหรอครับเนี่ย แสดงว่ากายกับใจนี่มันเชื่อมกันลึกซึ้งกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ มากๆเลยค่ะ ตัวอย่างนี้ชี้เห็นชัดเลย แสดงว่าหนังสือเล่มนี้ เขาไม่ได้มีแค่แนวคิดหรือทฤษฎี แต่ว่าน่าจะมีเครื่องมือหรือวิธีปฏิบัติให้เราเอาไปใช้ได้ด้วยใช่ไหมครับ แน่นอนค่ะ อันนี้คือจุดเด่นเลย คือเขาให้แนวทางที่จับต้องได้ ปฏิบัติได้จริงหลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่น การชวนให้เราลองสำรวจแล้วก็เขียนความเชื่อที่จำกัดของตัวเองออกมา ความเชื่อที่จำกัด limiting beliefs ใช่ค่ะ limiting beliefs ความเชื่อเก่าๆที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่ามันคอยฉุดรั้งเราอยู่ ซึ่งส่วนใหญ่มากๆเลย มันมักจะมาจากประสบการณ์ในอดีตของเรานี่แหละค่ะ ค่ะผม
นอกจากเรื่องความเชื่อแล้วก็ยังมีการสอนให้เราเรียนรู้วิธีตั้งขอบเขตหรือ boundaries ที่เหมาะสม เรื่องขอบเขตนี่สำคัญเลยครับ สำคัญมากค่ะในความสัมพันธ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกับครอบครัวเพื่อนหรือที่ทำงาน การตั้งขอบเขตเนี่ยมันช่วยปกป้องพลังงานแล้วก็จิตใจของเราได้ดีมากๆเลยนะคะไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวเลยแต่เป็นการดูแลตัวเองแบบนึงค่ะครับ การดูแลตัวเอง และสุดท้ายนะคะก็คือการพยายามเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงหรือ true self ที่อยู่ข้างในลึกๆของเรา ตัวตนที่แท้จริง ค่ะเพื่อให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น รู้ว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร มีคุณค่ากับอะไร แล้วก็ใช้ชีวิตให้มันสอดคล้องกับสิ่งนั้นมากขึ้นนะคะ โห ทั้งเรื่องการเข้าใจความเชื่อ การตั้งขอบเขต แล้วก็การเชื่อมต่อกับตัวเอง ฟังดูเป็นเครื่องมือที่แบบทรงพลังมากๆเลยนะครับ ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือเหมือนกับว่าหนังสือเน้นย้ำว่าจริงๆ แล้วเราทุกคนเนี่ยมีศักยภาพที่จะเป็นผู้เยียวยาตนเองได้ your own healer ถูกต้องเลยค่ะ เขามีแบบฝึกหัดต่างๆ ให้ไว้ในแต่ละบทเลย ซึ่งเราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงเหมือนเขา trial power ให้เราเลยนะครับ ๆ ใช่ค่ะ เป็นการคืนพลัง คืนอำนาจให้กับผู้อ่าน ให้เราเชื่อมั่นว่าจริงๆ เราเนี่ยแหละคือคนที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงจากข้างในได้ ครับ แต่ที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้เนี่ยก็เป็นแค่ภาพรวมส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ จริงค่ะ เป็นแค่น้ำจิ้ม ใช่ครับ ในหนังสือ Healing is the New High จริงๆ แล้วยังมีรายละเอียด มีคำอธิบายที่ลึกซึ้งกว่านี้ แล้วก็มีแบบฝึกหัดอีกเยอะเลยที่รอให้ไปค้นพบกัน ใช่เลยค่ะสำหรับผู้ฟังท่านไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแนวคิดนี้น่าสนใจ หรืออาจจะกำลังมองหา วิธีจัดการกับความรู้สึกบางอย่าง ความเชื่อ หรือว่ากำลังอยากสร้างชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น เติมเต็มมากขึ้น การลองหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านฉบับเต็มๆเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ ครับผม นอกจากจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นการสนับสนุนผู้เขียนโดยตรงด้วยค่ะ เยี่ยมเลยครับ ก่อนที่เราจะล่ากันไปในวันนี้ ผมก็อยากจะชวนผู้ฟังลองกลับไปคิดทบทวนตามดูนะครับว่าไอแนวคิดเรื่องการเยียวยาภายในก็ดี เรื่องบาดแผลเล็กๆ น้อยๆ ที่เราอาจจะไม่เคยสังเกตก็ดี ค่ะ เรื่องความเชื่อที่จำกัด หรือว่าการตั้งขอบเขตต่างๆ เนี่ย มันไปสะกิดใจ หรือว่าทำให้เรามองเห็นแง่มุมไหนในประสบการณ์ของตัวเองได้บ้างหรือเปล่าครับ น่าคิดตามมากๆเลยค่ะ หวังว่าการที่เรามาเจาะลึกเนื้อหาจาก Healing is the New High ในวันนี้นะครับ จะให้มุมมองแล้วก็แรงบันดาลใจดีๆ กลับไปนะครับ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามการสำรวจเนื้อหาของเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ